ดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรเป็นแกลลอนกระปุกบรรจุเครื่องปรุงอาหารครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะนำตัวแกลลอนกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับก็คือมีความเหนียวนะครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้กันครับทำของใช้ในครัวเรือนกันครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน4 ลิตรครับผม